สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทะเลสาบอินเลย์ตอนนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนนั้นอยากจะมาดูในเรื่องของการเกษตรบนน้ำและวิถีชีวิตบนน้ำของชาวอินทาจุดที่น่าสนใจก็คือเรื่องการหาปลาการทำประมงครับชาวอินทานั้นแต่โบราณมีการสอนเด็กรุ่นใหม่ในการทำประมงที่ไม่เห็นที่ไหนเขาใช้สุ่มเป็นลักษณะสุ่มลึกประมาณ2 เมตรสุ่มอันนี้นั้นเขาจะใช้ขาครับในการยกสุ่มส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตแล้วจะใช้เท้าซ้ายเป็นหลักแล้วก็เท้าขวานั้นก็จะเอาไม้พายนั้นมาเกี่ยวแล้วก็พายในขณะเดียวกันก็เหมือนกันก็เอาสุ่มนั้นยกขึ้นมาแล้วใช้เท้าข้างที่พายนั่นแหละครับกลับมาประคองสุ่มแล้วเอาสุ่มนั้นจิ้มลงไปในน้ำการทำประมงแบบนี้ถือว่าไม่เหมือนที่ไหนถือว่ามีเอกลักษณ์วิถีชีวิตแบบนี้ครับท่านผู้ชมทำให้บริเวณนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทำให้เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวทั้งต่างประเทศและทั่วๆไปวันนี้เสน่ห์ของทะเลสาบอินเลย์นั้นสร้างขึ้นมาด้วยภูมิศาสตร์ด้วยสิ่งแวดล้อมและก็ด้วยชนเผ่าอินทาเอกลักษณ์ของการกินอยู่การทำมาหากินการทำเกษตรการทำประมงทำให้บริเวณนี้มีชาวต่างประเทศมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่ปีละ100,000 กว่าคนทีเดียวการท่องเที่ยวที่นี่เจริญเติบโตมากนะครับมีสนามบินแฮโฮซึ่งถือว่าเป็นสนามบินที่ชาวต่างประเทศสามารถนั่งมาจากย่างกุ้งแล้วก็มาลงที่นี่และที่นี่มีรีสอร์ทมากมายรีสอร์ทบนน้ำมีความแตกต่างกับพวกแพหรือบริเวณที่ทำเป็นรีสอร์ทลอยน้ำของประเทศไทยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็จะทำเป็นทุ่นหรือทำเป็นกระบอกมาทำเป็นแพลอยน้ำเวลาเรือวิ่งไปก็จะทำให้แพโยกเยกแต่สำหรับที่นี่กลายเป็นเรือนครับเรือนที่เจาะลงไปในดินเจาะลงไปในโคลนแล้วก็ตั้งออกมาเป็นเรือทำให้ธุรกิจทางด้านการท่องเที่ยวที่นี่บูมเป็นพิเศษเลยทีเดียวครับและนั่นก็คือความสำเร็จนะครับของการท่องเที่ยวการเกษตรในทะเลสาบอินเลย์โดยชนเผ่าอินทาครับวันนี้ผมขอมอบหนังสือ10 เล่มนะครับสำหรับผู้ที่ส่งข้อมูลเข้ามาที่ Facebook มองโลกแบบวิกรมขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่วันนี้มาเที่ยวทะเลสาบอินเลย์ด้วยกันสวัสดีครับ